ดูเป็นคนดุคนได้ดุกว่าผีอ่ะมันคู่อิงไงแล้วมันดุมันบอกห้ามกรี๊ดถ้ากรี๊ดเมื่อไหร่อ่ะจริงๆว่าพี่ก็กลัวจะทิ้งอิงไว้ในห้องไปบ้านผีเลยอิงบอกว่าเฮ้ยไม่กรี๊ดจะได้ไงดุนี่คือทีเล่นหรือทีจริงทีจริงไม่แต่อิงมารู้ทีหลังพอเลยว่านนท์มันกลัวผีอ้าวแหนดีหัวใจตัวเองมานานเขาเพิ่งจะบอกเขาโดนบังคับแหมไม่ได้อยากดึงเลยจนกระทั่งรู้สึกว่าลองดูมันก็ไม่เสียหายนะอิงบอกขอร้องอย่าทำเลยแล้วจะไปทำได้ยังไงวะทำของผมถ้ากลัว2คนนะก็คือเจฟซาเตอร์กับเตตะวันเต้ด้วยหรอ2คนนี้เหมือนก็ใช่พี่เตอ่ะกับเบจิต้าแต่เตเนี่ยจะเป็นจิตแบบจิตเฟรนลี่จิตเฟรนลี่จิตติดรู้สึกผิดจิตติดรู้สึกผิดแต่อยากทำเพราะอยากชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสู้กันไปจนถึงจุดหนึ่งที่เตลืมเรื่องศีลธรรมหมดแล้วอ่ะเอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะผมเจอร่างนั้นของเตตะวันเดี๋ยวคือพี่เตเหมือนสัตว์ป่าแบบเอายังไงก็ได้ให้ได้มาไม่อยากบัฟใครเลยไม่อยากบัฟการบัฟพีดีได้ไหมคือกลยุทธ์ที่ผิดที่สุดใน Running Manสวัสดีค่ะโซไซตี้ครับเอเจนต์เผือกครับอิงค่ะเตตะวันวิภพรัตน์ครับไม่เคยคิดไม่เคยดูว่าชีวิตต้องมาพบจุดจบอะไรอย่างเงี้ยยังเพลงแล้วไม่เคยคิดเลยครับเพราะไม่คิดว่าจะมาทำเวอร์ชันไทยด้วยซ้ำใช่คือรู้สึกว่าแบบเราเองก็เป็นศิลปินแล้วก็ทำเพลงมาตลอดแล้วมันก็อยู่ในเซฟโซนของตัวเองแบบเล่นคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่การมาแบบทำแบบว่าวาไรตี้อ่ะแบบรายการวาไรตี้อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องเอาตัวเองเข้ามาต่อสู้เยอะขนาดนี้ในชีวิตส่วนของผมคือไม่เหมือนอิงตรงที่ในค่ายเราชอบทำรายการวาไรตี้แต่เราไม่เคยดู Running Man มาก่อนอันนี้คือจุดที่ต่างกับอิงคือสลับกันคืออิงก็ดู Running Man แต่อิงไม่เคยทำวาไรตี้แต่เต้ทำวาไรตี้แต่เต้ไม่เคยดู Running Man ก็เลยเหมือนแบบก็เคยทำมาแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องมาเจออะไรที่มันหนักขนาดนี้เพราะรายการวาไรตี้ที่ค่ายทำส่วนใหญ่มันก็ไม่ต้องมาสู้กันเอาเป็นเอาตายขนาดนี้เลยใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่มันจริงจังขึ้นเยอะต้องใช้แบบแบบทักษะแล้วก็ประเด็นคือเราปกติเราเป็นคนที่ถ้าสมมติแบบไม่อยู่ในน้ำที่เราคุ้นอ่ะเราก็จะไม่ค่อยกล้าด้วยไงหมายถึงว่าเราอยู่ในค่ายที่เราทำวาไรตี้ค่ายเรามันก็จะมีแต่คนที่เราแบบว่าเด็กๆน้องๆที่เราชินหน้าชินตาแต่พอมาแบบอันนี้เราต้องใช้เวลาปรับตัวแบบนึงที่แบบก่อนที่เราจะเริ่มทำลายร่างกายที่เผือกได้เราก็ต้องคิดว่ามันต้องใช้ความหมาทางใจประมาณนึงนึกออกมันถึงจะทำร้ายคนที่โตกว่าเราได้ก็ไม่นานในช่วงปรับตัวนั้นก็ไม่นานถือว่าปรับตัวได้เร็วไหมครับปรับตัวเร็วแต่จริงๆคือแรกๆเราก็จะแบบไม่กล้าด่าไม่กล้าพูดไม่กล้าทำร้ายไม่กล้าจับตัวกันแรงๆแต่หลังๆโอ้โหใช่คือแบบมีแบบ EP นึงคือพี่เผือกหยุดพูดเลยอ่ะคือเหมือนแบบว่าเราสามารถพูดอย่างนั้นก็ได้แล้วว่าหยุดพูดมันเสียสมาธิอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าตอนแรกก็มีความแบบตอนพี่เผือกเขาแบบพอแบบมันกำลังโฟกัสอยู่พี่เผือกพูดแซวพี่เผือกหยุดพูดก่อนเราตกใจทำไมอิงพูดกับเราแรงขนาดนี้ใช่เพราะมันแบบมันสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างแบบเวลาเราเจอกันอย่างเงี้ยตอนนี้เราถ่ายจบแล้วเราก็เจอกันตามงานตามอะไรมันก็คือเหมือนได้รับการฝึกทหารร่วมกันหรืออะไรทักอย่างมามันเหมือนเป็นฝึกค่ายทหารมาด้วยกันอะไรสักอย่างอ่ะที่มันอินเทนซีฟแล้วแบบความสัมพันธ์มันกระชับเร็วมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคำว่าหยุดพูดที่อิงใช้จะใช้คำว่าหุบปากด้วยป่ะไม่ใช่พูดว่าหยุดหุบปากก็เคยหุบปากมีครั้งหนึ่งไม่มีบอกว่าพี่เผือกหยุดพูดอย่างนี้หุบปากจริงเหรอเคยมีหุบปากจำได้หุบปากไปเลยประโยคนี้ไม่ใช่คือว่าถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดแต่มีจำได้มีหุบปากมีครั้งหนึ่งเราจำได้เหมือนกันก็คือหุบทันทีเลยแล้วอย่างเงี้ยแหละมันสนิทกันแล้วก็แกร่งขึ้นซึ่งเราก็ดีใจกับน้องวันเรารับคำนั้นมาเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เติบโตแล้วไม่แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มากเลยค่ะที่ทำให้เราแบบว่าผ่านอะไรที่มันโหดร้ายกับการที่ผู้ชายหลายๆคนแบบคือถ้าเห็นเราเป็นตัวโดนอ่ะเข้าใจปะคือแบบเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นแบบอะไรก็ตามที่แบบเขาจะพุ่งเป้ามาทำร้ายได้ก่อนหรือขจัดออกไปได้ก่อนอ่ะคือเราเพราะถ้าพี่อยู่พี่ปกป้องไปแล้วถ้าอันเซลพี่ไม่อยู่โอ้ยตัวทำเลยตัวนั้นอ่ะตัวหักหลังเลยคนนี้คือมันเหมือนแบบว่าเราอ่ะผ่านอะไรที่เราไม่คาดฝันไม่คาดคิดมาเยอะจนเราสามารถกล้าแก่งแล้วเรากล้าพูดอะไรที่แบบว่าพี่เต้หยุดเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันกล้าแล้วใช่นี่คนนี้คนเดียวเลยอิงเคยผมเคยดูแบบไฮไลท์ที่เขาตัดมาสั้นๆอย่างเงี้ยจะไม่ได้เข้าใจระบบรายการไฮไลท์แต่ก็ไม่เคยดูเลยด้วยซ้ำอ่ะนี่ดูไฮไลท์นิดหน่อยเนี่ยดูแล้วก็แบบมีแบบหลายเกมมากที่แบบขำจนแบบขำท้องแข็งหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนแบบทุกคนเขามีคาแรคเตอร์ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอดูแล้วก็มันเล่นเกมคือตอนที่เราดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตลกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วตอนถ่ายทำอ่ะ
มันค่อนข้างจริงจังมากนะ ใช่ แต่ว่าด้วยรายการเอาไปตัดแบบรีแอคหน้าของแต่ละคนแบบมันละเอียดมากเพราะว่ากล้องเขามีแบบเยอะมากจริงๆเขาเก็บรีแอคเราได้ทุกเม็ดอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เกมมันละเอียดแล้วก็เหมือนรีแอคมันธรรมชาติมากอะอย่างที่พี่เต้บอกคือสัญชาตญาณดิบเลย คุณเจฟซาเตอร์มีเทปหนึ่งถ่ายจบเดินมาภารกิจที่บอกว่ามึงว่าทุกคนจะมองกูเปลี่ยนไปไหมวะคนดูอะอย่างเงี้ย พอมาถึงตรงนั้นอะทุกคนเรามันไม่มีเวลามาคิดว่าเราอยากจะเป็นอะไรขนาดนั้นหรอก ใช่ มัน มันเอาตัวรอด ด้วยความเหนื่อย เออ ความเหนื่อยความเกมที่มันเพิ่งมาบอกมาอะไรเงี้ยมันสุดท้ายเราไม่ได้มานั่งโอ้โหฉันจะทำอย่างนี้อย่างงู้นอย่าว าง ง แผ นี้ นอะไรไม่มีหรอก เราทำตามสัญชาตญาณเลยตอนนั้น ใช่ อะ เอาตัวรอดล้วนๆอะแล้วพอเหมือนแบบพอบางทีอิงเหมือนกันแบบสัญชาตญาณเราแบบรีแอคแบบธรรมชาติมากอะจนบางทีเราคิดว่าแบบเฮ้ยมัน กลัว มันเหมือนไม่ได้ถูกฟิลเตอร์กลันกรอง ใช่ เวลา ใช่ สมมติถ้าเราแบบเราใช้ชีวิตปกติ เป็น อะเรา น้ำค ยั ลอง มี อะปกติอิงก็เป็นนักเล่นสูงมาตลอดอะ เรายังมีแบบว่าฟิลเตอร์กลันกรองว่าเราจะแสดงอะไรออกไปทำอะไรพูดอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบพอมันเป็นรีแอคธรรมชาติมากๆอะบางทีพวกเราก็แบบเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกัน เข้าใจไม่แต่โชคดีที่อะไรพูดตรงเนเจอร์ของน้องอ่ะน้องเป็นคลองที่ใสไงน้องเป็นคลองที่ค่อนข้างสะอาดน้องไม่ ใช่ ใช่ เป็นน้ำสะอาด น้องไม่ใช่แสนแสบอะไรอย่างนั้นอะ น้ำสะอาด เพราะฉะนั้นแบบถึงมันไม่ได้กรองมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมาก อ๋อโอเค น่ารักยังน่ารักอยู่ ใช่เราคิดว่าเจตนาเราดีทุกอย่างจะดี ใช่ จริง จริง คือ มาก หมายถึงว่า จริงเกิน ที่เกมที่เขาเล่นอ่ะ อืม คือปล่อยให้เขาปล่อยเหมือนปล่อยเราลงไปในฟีลให้เราไปทำตามทุกอย่างแหละแต่ว่า ใช่ เขาไม่ได้เป็นสคริปต์แต่เขาจะมีความสร้าง ปั่นป่วน เขาสร้างความแบบปั่นป่วนขึ้นให้ ให้เราเหมือนแบบบีบสมมติว่าเคยเห็นแบบ เป็น แบบหนู ปัจจัย แฮมสเตอร์ ควบคุมไม่ได้ หรืออะไรอย่างงี้ไหมที่แบบว่าแบบจะแบบไปมุดไปทางนี้ แล้วก็เหมือนแบบรู้แล้วว่าทางเนี้ยไม่สนุกแน่ๆ แล้วก็เอาหินมาวางทับเพื่อให้มันเพื่อให้หนีไปทาง จะมีอย่าง อื่ นั้น นแต่ไม่มีสคริปต์ว่า อะไรอย่างนั้น แต่ว่าเราจะไม่รู้ตัวเลยจนกระทั่งเราจบรายการหรือแบบเราจบ EP นั้นแล้วเราก็แบบ อ๋อ นี่คือแบบเราเหมือนแบบว่าเหมือนมันเป็นวิธีการทำงานให้สนุกขึ้นแหละ เพราะว่าอิงแบบทีมงานที่มาทำอ่ะคือทีมงานเกาหลี แบบเราเลยแล้วเขาก็คือเหมือนดู Running Man มาเยอะแบบเจอแคสมาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า ใครเป็น สัญชาตญาณของคนอะไรเงี้ยหรือแบบต่อไปเนี้ยคนนี้เจอนี้แล้วอันนี้จะไปยังไงต่อเพื่อให้เกมสนุกขึ้น แต่ว่าเขาจะไม่บอกเราเลยว่าเขาจะทำอะไร ใช่แรกๆบางทีเดินออกมาเนี่ยบล็อกกิ้งเขายังไม่ได้แปะมาร์กอะไรเลย ไม่แปะ ยืนตรงไหน ใช่ ก็ไม่รู้ปล่อยเดินออกมาใสๆเลยทุกอย่างมันแบบสดๆ อันนี้รายการสุดท้ายแล้วปะจะได้เล่า ใช่รายการสุดท้าย อ่ะมีอันนึงยอมรับเลย ทำไมเก็บไว้เหรอ อันนี้ เก็บมุกไว้เล่ารายการอื่น ไม่ใช่มุกหรอกมันแบบอย่างที่แบบว่าพี่เจอน้องเนี้ย อืม เขามีอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเหมือนฟีลแบบว่าให้พี่อันนี้พูดจริงๆ มีใครอยู่ตรงนี้นะ ให้เราลองไปหาดูอย่างเงี้ย ไม่หมายถึงว่า หรอ แบบว่าแบบเขาคงเขาเห็นพี่ที่แบบช่วยเหลือน้องไปพี่แรกเขาก็คงอยากเห็นนึกออกว่าแต่เขาไม่ได้แบบมาสคริปต์ว่า ต้องไปดึงนะอะไรอย่างงี้ ใช่แต่พี่เขาแบบ เล่นเลยเล่นเลย เหมือนแบบว่า เล่นเลย เหยื่ออยู่นี่แล้ว อะไรอย่างนั้นนะ ใช่ ที่ตอนแรก จะดึงไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าในของจริงคือพี่ตอนแรกพี่ไม่ไป แหน มีหัวใจตัวเองมานาน เขากำลังจะบอกเขาโดนบังคับ แหมไม่ได้อยากดึงเลย จนกระทั่งรู้สึกว่าลองดูมันก็ไม่เสียหายนะ โอ้โหก็เลยลองไม่หยุดเลย ลองหักหลังดู ใช่ อ๋อเข้าใจลองเนาะ อะไรอย่างนั้นก็เลยจะบอกว่ามันเนี่ยเหมือนทางก็เกมแหละที่แบบว่า อืม ส่งลงไป ใช่ นั้นจริงๆแล้วก็อาจจะมีบางทีมีบอลลูนที่มีของไอเทมมาอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ คือรายการเขาก็จะแทรกแซงโดยการแบบว่าส่งตัวช่วยบ้างตัวขัดขวางบ้างมาทำให้รายการมันสนุกขึ้นอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่เขามีอะไรลูกเล่นอะไรเขาไป กติกาเล็กๆ เยอะไปหมด น้อยๆ ทุก EP มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบมันเหมือนเอาตัวเองลงไปเล่นแบบพวกแบบบอร์ดเกมหรืออะไรเงี้ยที่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าโลของเราคืออะไรแล้วเราต้องแบบทำยังไงให้โลเราชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีอืม กลัวใคร กลัวตาอู่ตั้งแต่แรก เพราะว่ามันดูบ้าพลังไง มันเป็นคนบ้าพลังใช่ แล้วก็เป็นคนที่แบบพออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะรู้เลยว่าเขาอ่ะใช้ความเห็นใจของเราให้เป็นประโยชน์สุดๆเลยอ่ะมันมีหลายอันมากเลยเดี๋ยวต้องรอดูคือแบบบางอันเราแบบเราเห็นใจน้องแล้วแบบเหมือนแบบเห็น เล่นกับใจ เล่นกับใจเราอ่ะแล้วแบบแล้วเขาก็เป็นคนมาทำร้ายเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบว่าตาอู่เนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่แบบเรากลัวที่สุดตั้งแต่แรกเหมือนแบบเล็งมาแล้วก็มันเป็นอย่างนั้นจริง แต่ว่าตาอู่ก็คือดีถูกไหมผมว่าเขาเห็นว่าคนไหนจะเจ็บหรือตรงไหนจะเจ็บอ่ะเขาจะไม่ทำนะเขาเลือกที่จะแบบแพ้เลยอะไรเงี้ยคือแบบอันเนี้ยคือแบบเป็นน้ำใจแบบนักกีฬาสุดๆเลยอะตาอู่อ่ะก็ต้าอู๋นี่แหละ เป็นคนแรกที่ทำร้ายจิตใจผม แล้วก็ทำให้ผมรู้สึกกับเกมนี้แบบเปลี่ยนไปตลอดการก็ตั้งแต่ EP 1 เลย มันมาเดินแคะป้ายอยู่ตั้งนานแล้วมันก็ไม่บอกว่ามันยังไม่ตายมัน พอ มาหล เรา อก ได้ไอ ว่า เทม ตาย คื แล้ อ ว ชีพใช่ไหม นี่แหละแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อเกมนี้มันหลอกกันอย่างนี้นี่หว่ามันทำให้เรามีสติขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่ EP 1 ของผมเป็นจริงๆมี 3 คนแต่ 2 คนที่เหมือนกันคือผมมีเจฟต้าอู่แล้วก็พี่โอ๊ต โหนี่คือ3ท็อปทรีเลย พี่โอ๊ตกับต้าอู่เนี่ยเรารู้สึกแบบเดียวกันคือรู้สึกว่าคนเนี้ย
ไม่น่ากลัว ดูน่าจะเล่ห์เหลี่ยมเยอะเล่นเกมเก่งแข็งแรงคืออันนี้เป็นแบบ ตัวร้าย ตัวเป็นฟิลนั่นอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเจฟอาจจะมีความแบบ เอ๊ะหรือมันมาช่วยเรา อยากรู้ว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ใช่ อยากรู้เธอมาแบบไหนอะ คือเจฟเนี่ยมันเป็นความเป็นเพื่อนกันอยู่มันความเป็นมิตรแล้วเราจะรู้สึกเหมือนแบบว่าเราก็ครึ่งหนึ่งเราก็เชื่อเขานะ ใช่ อีกครึ่งหนึ่งเราก็รู้สึกแบบจริงปะเนี่ย อย่าง อะไร ส อ อง ย่าง คน เงี้ นั้น ย เราจะรู้สึกว่าอันเนี้ยเราต้องจัดการก่อนอันนี้เราต้องหนีเราต้องคือสองคนนั้นเราจะรู้สึกแบบเดียวกันคือ อันเนี้ยน่าจะแบบเป็นภัยแน่ ใช่ ๆแต่อย่างเจฟบางที อ่านไม่ออก เจฟก็ชอบเล่นมาแบบเฮ้ยพวกเดียวกันนะเว้ยคือเหมือนตอน EP ที่เราอยู่3คนอ่ะเขาก็จะเนียนมาเป็นแบบว่าเฮ้ยเราคือคนที่ไม่ทันคนกัน3คนเว้ย เนี่ย จำได้ปะ มันมาหลอกลวงมาปั่นน่ะ แล้วแบบเราก็เลยจะมีความแบบว่ามันพูดไม่ถูกอ่ะ คือเจฟซาเตอร์เนี่ยนะวันที่มาหลอกเราอะโอเคเขาหลอกด้วยประโยคนึงแต่วันที่มาพูดความจริงกับเราอะประโยคเหมือนประโยคหลอกเลย แล้วก็นี่มาหลอกหรือว่ามึงมาพูดความจริงกับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเป็นคนที่แบบจริงจังกับเกมมากจริงเจฟอะ ต้องยอมรับเลยว่าเจฟเล่นเกมเก่ง เขา มาก ใช่ มาเกม ใช่ใช่ เก็บรายละเอียดแล้วก็แบบคิดทั้งวันแบบคือของพวกเราบางทีมาคิดแบบไปเกมแล้วว่าแบบจะทำยังไง เขาวางแผน แล้วเราอ่ะจะรู้เลยว่าสมมติเกมหลังๆอีพีหลังๆอ่ะเวลาเจฟมาคุยอะไรด้วย ถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเขาต้องการถามเพื่อดูเรียกว่าอะไรสักอย่างใช่ คือเจมรู้อยู่แล้วว่าอิงโกหกไม่เป็นหมายถึงโกหกไม่เก่งคือถ้าโกหกปุ๊บอะมันจะมีรีแอคชั่นเลยแล้วมันรู้จักกันมานานอะไรเงี้ยพอกลางเกมจะชอบมาถามแล้ววันนี้เป็นอะไรอะโลอะไรอะอะไรเงี้ยแล้วแบบสักพักมันก็จะแบบพูดว่าแบบคิดว่าอิงเป็นอันนี้แล้วมันพูดถูกทุกครั้งเลยอะเหมือนมันแบบเขาเดามันเดาแล้วมันก็พูดมันก็คิดของมันอะไรเงี้ยแล้วว่าแบบ ที่อาจจะพูดมั่วแล้วดูรีแอค อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง ไม่รู้มันแบบไม่รู้เลยแต่นี่เป็นตัวโดนตลอด เจฟเล่นยังไง อยากทำอย่างนั้นได้บ้างทำไงดีต้องทำยังไงอ่ะ ต้องนิ่งกว่านั้น ไม่ได้ เยอะเลยเตต้องนิ่งกว่านั้น ทำไม่ได้ เตโลกกว่าใครในโปรดักชันเลย บอกเลยว่าทำไม่ได้ มันรู้สึกว่าเขาคือคนที่เรานึกออกว่าเราอยากทำอย่างนั้นได้ เอาแค่หายใจลึกๆให้ได้ก่อน เออ ก่อนจะแข่งอ่ะเตอะนั่งหน้าตากัง เคว ล รี ไป ยด หมด หน้าซีดตลอด จริงแต่ว่าเต้รู้สึกว่าเต้จะเริ่มเกมด้วย energy และเริ่มอ่ะเดียวกันหมดคือเราจะกลัวก่อนเป็นหมดทุกอย่าง ใช่เนี่ยเดี๋ยวรอดู กลัว เนี่ยตอน2 ตอนนี้จะได้เห็นเตตะวันเนี่ยกราบลงไปที่พื้นบอกว่าขอไม่เล่นแล้ว ไอเกมคำนวณเลขอ่ะ ใช่ไม่ช เนี่ย อ อย่างเงี้ย บ มันจะโลกมากโลกคนนี้ไม่อย่าไปหลอกใครเลยเอาตัวเองก่อน คือแบบสมมติว่าแบบเจอเกมที่รู้ตัวเลยว่าแบบอุ๊ยพี่เตกลัวแน่ๆอะ ใช่โลกแน่ คือตั้งแต่เช้าหน้าซิดแต่เช้าอะไร แต่ ที่ เราจะออก เกี่ยวกับความสูง อะไรที่เกี่ยวกับความเร็วที่แบบจะต้องตอบเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ ใช่จะไม่ชอบ จะโลกจะแบบ แล้วเราจะเก็บหน้าไม่ค่อยได้เนอะ จะเหมือนแบบ คันอ่ะ เกมบีบคั้น ไม่ชอบ เกมบีบคั้น ไม่ชอบเกมบีบคั้น คือถ้าเราโดนเครื่องทรมานเราโอ้โหไม่ต้องห่วง คือถ้าเป็นแบบว่าเกมเกี่ยวกับใช้แรงต่อสู้อะไรเงี้ยนี่เขายังแบบโอเคเขายังรับมือได้แต่อะไรที่แบบใช้ความแบบว่าเร็ว กดดัน กดดันอะไรเงี้ยความเร็วแข่ง เรา อะไร รู้ เงี้ นะ ยแบบ แต่ว่าพอมันเร็วอ่ะแล้วมันทำให้หายเราไม่อยากพลาดอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงน้องไม่ค่อยโลภเนินลองโลภบ้าง มันมีในใจน้องอะ น้องไม่รู้เลยถูกไหมที่ตอบผิดๆ เอาอิงเหมือนฟิลเนี่ยนักกีฬาระบำใต้น้ำอ่ะ ทำไม ข้างบนอ่ะแต่ข้างล่างอ่ะโอ้โห เอ้ยข้างล่างคือใช้หัวอยู่ข้างล่าง ข้างล่างคือเขาแบบตีน้ำเต็มที่แต่ข้างบนโผล่ขึ้นมาน้องยัง เน้นสวยงาม โลกแต่ตอนที่เป็นบ้านผีสิงอ่ะอิงโลกสุดเลยรู้ อยาก ปะ ไปมากพี่อยากไปนั้นมาก อิงอ่ะ เตไม่ได้ไปเนี่ย หูอิงแบบอิงไม่ไหวแล้วจริงๆนะตอนก่อนเข้า น้อง ไป กลัว อ่ะ ผีใช่ไหม กลัวมากแต่คือไอ้นนท์อ่ะมันกู้ นนท์มันดุ อิงไงแล้วนนท์มันดุมันบอกห้ามกรีด นนท์ดุมาก ถ้ากรีดเมื่อไหร่อ่ะ จริงๆว่าพี่ก็กลัว จะทิ้ง โดน อิงไว้ในห้องไปบ้านผีเลยอิงบอกว่าเฮ้ยไม่ก ไม่ รี แล้ว ดจะได้ไง ดุนี่คือทีเล่นหรือทีจริง ดุ จริง มันดุจริง มันนั่งอบรมอยู่นาน ดุ เลย มาก นนท์เป็นคน energy เหมือน คือ นนท์ดูเป็นคนดุคนได้ ดุกว่าผีอ่ะ ดุมาก คือจังหวะนั้นน่ะเขาก็คุยเล่นกันนะ จะได้เห็นว่าหางตาเนี่ยนนท์กับอิงมันซุบซิบซุบซิบซุบซิบอะไรกันเบาๆอยู่ ใช่ แล้วตลอดการซุบซิบนั่นนะเพิ่งมารู้ทีหลังว่านนท์มันดุอยู่ ดุอยู่ พี่อิงถ้าพี่อิงเป็น mindset อย่างเงี้ยมันจะพังกันหมด ใช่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  ไม่ได้เป็นนนท์ไปร้องไห้เลย ถ้ากินแม้แต่แอะเดียวผมจะทิ้งพี่ไว้ตรงนี้เลย ใช่พูดอย่างนี้เลยแล้ว ผู้ใหญ่รู้สึกว่า ใช่ พอแบบ พี่เริ่มต้นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันติดใต้นิดนึงเนี่ย ที่เขาไปในดีลีซีนอ่ะก็คือเป็นสิ่งที่จริงๆอ่ะเราคุยกันมุงมิ้งอยู่สองคนนะ มุ้งมิ้ง แต่ เรา ว่า เห็นอยู่นานแล้วมันคุยอะไร ใช่แต่ว่าเขาอ่ะ ดู ดู พ่อสอนลูกเหรอตอนนั้น สอน ลูก พ่อรวยสอนลูก แล้วอิง พ่อรวย ที่บอกว่า สอนลูก อีท้องอืดมาบอกว่าอย่าตดละกันตดทำให้เสียสมาธิพูดอย่างเงี้ย สุดท้ายที่นนท์ดุได้ผลนะ ได้ผลไม่กรีดเลย หรือว่าคนอย่างเราอาจจะเหมาะกับเจอคนอย่างนั้นเพื่อให้เรา ก็เห เติ มาะ บโต อิ ขึ้ ง น ต้องเหมาะกับนนท์ ไม่แต่อิงมารู้ที่หลังเพราะเลยว่านนท์มันกลัวผี อ้าว อิงมารู้ที่หลัง เพราะว่าแฟนคลับโดนมาบอกอิงว่าจริงๆแล้วนนท์อ่ะกลัวผีมากที่แบบจริงๆเราต้องห้ามอิงกรีดเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าตัวเขาจะ จริ ส งปะ ติ เนี่ย แตกมีหน้าล่ะโหมันจริงจังมากนนท์น่ะแสดงว่านนท์กลัวผีก็เลยพยายามบอกให้อิงอย่ากลัวเพราะมันจะกลัวไปด้วย ถูกอิงว่านี่คือแบบเป็นวิธีเป็นมายเกมของนนท์เหมือนกันที่แบบใช้จิตวิทยาหลอกอิงว่าเฮ้ยพี่ข้างในอ่ะมันเป็นคนทุกอย่างเป็นคนแล้วทุกอย่างอ่ะทุกคนเขาสร้างไว้ เรา
จะไปแบบอย่าไปจิตตามอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปจิตปรุงแต่งตามเขา รู้ นู่นนี่นั่นแบบ เราก็ชอบปรุง บลาบลาแต่ตอนนั้นอิงไม่รู้เลยนึกว่าแบบเฮ้ยมึงแบบเก่งจังเลยวะด้วยนี่นั่นแต่แบบแฟนคลับอะเขาพิมพ์ใน X ไงเราไปเห็นมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วนนท์อะแค่เล่นเกมแบบเกมคอมอะแล้วเจอผีก็กรี๊ดแล้ว คือจริงๆแล้วว่ามันเป็นคน เห็นไหมเราต้องเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำเป็นเก่งอ่ะจริงๆเขา ทำเป็นเก่ง เขาบอกว่า จริงเหรอ มันเหมือนแบบว่าแค่แบบกลัวจะตะเลิดแล้วแบบกลายเป็นว่ามันก็พาเราไปไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างงี้อันนี้คือที่เขาบ คู่ อก นี้เขาก็เลยดีนะ ผลออกมาดีนะ ใช่แล้วก็ไม่กรี๊ดเลยอะงงมากเลยอะ มันจะสปอยไหม อิงไม่กลัวใครแล้วค่ะ หลังจากจบ 10 EP นี่ ชอบมาก อิงรู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วรายการนี้เนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้แรงอย่างเดียวมันมีหลายๆอย่าง มีทั้งโชคมีนู่นมีนี่ เกมแพลนเกมแพลน ซึ่งจริงๆแล้วเราอ่ะก็เหมือนแบบว่าแบบตอนแรกอะเราก็กลัวใช่ป่ะแบบอยู่ในเกมบางทีเราเหมือนแบบต้องต่อสู้นี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราเล่นภารกิจเนาะเป็นคู่เป็นทีมอะไรเงี้ยมันเหมือนพาให้ทีมชนะอ่ะอันนั้นคือแบบเป้าหมายสูงสุดอะไรเงี้ยของผมถ้ากลัว 2 คนนะ 2 คนนี้ถ้าเข้าสู่โซนอ่ะเข้าโซนแล้วอ่ะอันตราย เพราะมันไม่มองว่าเราเป็นพี่เป็นน้องแล้ว ก็คือเจฟซาเตอร์กับเตตะวัน เต้ด้วยเหรอ 2 คนนี้เหมือน ก็ใช่พี่เตอะ โกคูกับเบจิต้าเหมือนมันแบบ ถ้าอย่างซาเตอร์เนี่ยยังดูว่าเจ้าเล่ห์ตั้งแต่แรกดูแบบโอ้ต้องระมัดระวัง แต่เต้เนี่ยจะเป็นจิตแบบจิตเฟรนลี่ จิตเป็นลิ จิตเฟรนลี่จิตติดรู้สึกผิด จิต จิต เพื่อน จิต จิตเป็น จิตติดรู้สึกผิดแต่อยากทำเพราะอยากชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสู้กันไปจนถึงจุดหนึ่งที่เตลืมเรื่องศีลธรรมหมดแล้วอ่ะ เอาไม่อยู่เหมือนกัน เพราะผมเจอร่างนั้นของเตตะวันเดี๋ยว คือพี่เต้ พัทยา พี่เต้เหมือนสัตว์ป่า เหมือนสัตว์ป่าคือ แบบเอา ควมป็นมนุษ ยังไงก็ได้ จะ ให้ได้ ห มา แต่ปกติเรารู้สึกว่าคนนี้คือแบบนึกออกว่าเราไม่ได้อยากทำเขาเป็นเขาดีกับเราเราก็ต้องเราไม่อยากหักหลังเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันพอจนตรอกจ จ ริ น ง กรอกเนี่ยแล้วได้ยินเสียงเตแบบเบ่งพลังเนี่ยอันเนี้ยร่างจริงจะออกมาละเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันกูกลัวมาก น่ากลัวมากอ่ะ แต่กลัวใครบ้างไหม กลัว กลัวเจฟ หมดแหละกลัวพี่เบื่อก็กลัว ไปทำอะไรตอนไหน เอาจริงๆหนูก็พูดตรงที่บอกว่ายังไม่กลัวใครเลยอ่ะ ก็กลัวนะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้ากลับไปสมมติว่ามันเกิดต้องกลับไปเข้าไปในสนามนั้นอีกจริงๆอ่ะ ทีหนึ่ง ก็กลัวแต่แบบเราก็รู้วิธีรับมือในแต่ละคน รู้วิธีรับมือ บางทีเราก็แบบใช้ดึงดราม่าไปเลยอะไรเงี้ยอิงบอกขอร้องอย่าทำเลยแล้วจะไปทำได้ยังไงวะทำโทษนะสองคนนี้เลย มันบีบคั้นน่ะมันจังหวะ บีบคั้นทุกอย่างเอาสถานการณ์บีบคั้น แล้ว เหมือนกัน อันนั้นอะหมายถึงว่าอันนั้นนะคือ เดี๋ยวไปดูแล้วกัน คืออยู่แป๊บเดียวยังว่าไป อ อยากคนที่อยู่นานๆมันทรมานมากมันทรมานมากแบบ เดินขาเป๋ไป3 วันอย่างเงี้ย อะไรของเตอะไรก็ที่เกี่ยวกับความเสียวความเล่นกับหัวใจของความสูงคราวนี้ไม่ชอบ นี่ของนี่บ้านผีนะ อยากบ้านผี โอ้นี่ไม่ชอบอ่ะ ผีได้เรื่อยๆนั่นผีได้เรื่อยๆ จริงเหรอนี่ไม่ชอบเลยอ่ะแบบไม่ชอบจริงๆอ่ะคือ อยากไประบายอารมณ์ในบ้านผีอ่ะ หูมันไม่ได้ ไม่ อ่ะ รู้อยากไประบายความกลัวส่วนของตัวเอง แบบ อยากไป ตะ ตะ โก โก น น ออกมา อยากไปกลัวอยากไป ด่าผี ถึงรู้ว่ามันเป็นของปลอมแต่เราจะเชื่อทำไมอ่ะ ใช่ นี่ตรงข้ามกับนนท์ แต่มันเหมือน แต่ว่าแบบว่า เขาทำเหมือนมากคือ นั่นแหละ ต้องชมแบบนักแสดงที่เล่นเป็นผีทุกคนมากเลย เล่นดี คือคนที่เขาเป็นนางรำอ่ะเขารู้ว่าเขารำแต่เขามองหน้าเราตลอดเลยนะเขามองแบบ อุ๊ยอยากเจอ มองตามเราตลอดเลย เขา แล้ว ทำงานที่ไหนอะ มันมีแว็บหนึ่งอ่ะที่อิงอ่ะเผลอไปมองหน้าตาเขาเราอิงอ่ะยังจำหน้าเขาได้ถึงทุกวันนี้เลย ใช่ เพราะว่าหน้าเขาอ่ะ คนนี้ด้วย มันจ้องมาที่เราเลย แล้วไอ้ที่คนนี้น่ารักมาก หักในห้องน้ำอ่ะ คนนี้น่ารักมาก ในห้องน้ำอะ เขาชี้ให้คืออิงก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วเขาอะมาตามอิงกลับไปบอกให้ไปดูในห้อง ไป น้ำ ดูป้ายนั้นน่ะเหรอ ใช่ โอ้ใจดีเนาะแต่ท่ามันน่ากลัว คนนี้น่ารักมาก ท่ามันแบบน่ากลัวมากเหมือนตัวมันหักจริงเลย ใช่ อยากไปดิอยากไปดิ ทุกคนแบบมีความสามารถมากเลยอะแล้วแบบเหมือนเขาแบบเล่นจริงอะแบบคนที่เขาลำอะแล้วเขาตอนขนาดเราไม่มองเขาอะแต่เราสังเกตได้ว่าเขาว่ามองตามเราแบบมอง คือหันไปมองแบบนึงแล้วแบบจำหน้าได้เลยอะน่ากลัวมากอะ ของผมเนี่ยถ้าเป็นมิชชั่นเดี่ยวอ่ะไม่อยากเล่นอีกละมันอ้างว้างเกินไปเวลาเราถูกปล่อยไปในสมรภูมิแล้วเราไม่มีใครอ่ะชอบแบบเป็นทีม ใช่ จับคู่ ใช่ 3 คนไล่เป็นทีมชบ เหมือนกันชอบเป็นทีมเหมือนกัน ชอบ ถ้า เป็น อะไร ทีม ที่เป็นเดี่ยวเมื่อไหร่แล้ว ไม่เอา ต่างคน ไม่เอา ต่างเอา กลัวมาก ตัวรอดนี่กลัวมาก กลัวมาก กลัวมากน่ากลัวเอามีแค่เขาบอกกติกาปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่าวิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอแล้วอะมันโอ้โหมันแต่ทีเนี้ยอยู่ดีๆพูดว่าทุกคนจะ คือ แบบ ทุกคนจะมีคือ ทุกคน มัน จะ จะ มี เปลี่ คะ ย แน น น ใช่ทุกคนจะมีคะแนนที่เก็บมาทั้งวัน แล้วก็จะประกาศตามหุ้นคะแนนของแต่ละคน คนที่ได้คะแนนน้อยสุดอ่ะก็คือจะถูกประกาศให้ตามล่าคนนั้นก่อนคือถ้าผมว่ามีทั้งหมด 9 คนอ่ะ 8 คนจะไม่วิ่งไล่หาเรา ใช่สมมติว่าประกาศ เพื่อ ว่า ล่าเราใน สมมุติ 15 นาทีนั้น เป็นคนที่คะแนนน้อยสุดเขาปล่อยทุกคนลงมาในสนามปุ๊บ
ตอนนี้เหยื่อคืออิงค์วราธร8 คนล่าอิงค์ อย่างเงี้ย อิงค์ไม่มีสิทธิ์สู้ แล้ว15 นาที กลัวมาก แล้ว15 นาทีปุ๊บประกาศเปลี่ยนคนว่าต่อไปนี้สมมติกำลังสู้ๆอยู่ สู้กันอยู่แล้วหมดเวลา อิงรอดให้อิงใน15 นาทีอิงรอดปุ๊บ เหยื่อต่อไปเผือก เนี่ยโดน ก็จะต้องวิ่งต่อ อย่างเงี้ยแล้วมันเปลี่ยนใน15 นาทีคนหนึงไปเรื่อยๆๆๆแล้วก็ กลัวมาก แล้วก็วนไปเรื่อยๆใครออกไปเรื่อยๆคือมันแบบ มันเคว้งคว้างมันไม่มีใครมันรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบเป็นกวางน้อยที่อยู่ในทุ่งหญ้าเซเรนเกติที่มี แล้วคนที่วิ่ง Big ไม่มี Five สิทธิ์ดึงป้ายคนอื่นด้วย ใช่สู้กลับไม่ได้หนีอย่างเดียว ใช่ กลัวมากไม่ชอบ ไม่ชอบ อะไรอย่างนี้ สุด เลย ๆกลัว ถ้าวันไหนเล่นเป็นทีมมาสู้ ใช่แต่ถ้าเป็นทีมอะรู้สึกว่าในการแพ้รู้สึกเราทำเพื่อทีม เราเป็นยูนิตี้ ใช่เราเป็นลูกน้องเขาอย่างเงี้ย แต่อัน เรา เนี้ย เป็น คือ employee อะ อันเนี้ย เรา คือ ช ไม่ อ ไหว บแต่ถ้าเราเป็นแบบเจ้านายตัว work at เจ้านายตัวเองยังไม่ชอบละ เออ คือตั้งใจไหมจังหวะเหล่านั้นน่ะมันเกิดเพราะอะไร อย่างความสูงเรากลัวจริงๆเราพูดตรง หน้าเสียเลยตอนนั้นน่ะ ใจเราเหมือนเราแล้วเรารู้สึกเดียวว่าอันนี้สิ่งทางแก้ของเราคือเราชอบทำจนชินสมมติว่าจะขึ้นเวทีจะเรื่องเต้นเรื่องอะไรเงี้ย ถ้าตื่นเต้น สิ่งที่เรา ถ้ากลัว ต้องทำคือเราต้องทำจนชิน จนมันแบบไม่กลัวแล้ว ทำจนแบบอย่างน้อยให้มันรู้สึกว่าเราเคยทำอย่างนี้เราเป็นคนไม่ค่อยชอบกระโจนลงไปในอะไรที่เราไม่รู้ โอเค เข้าใจป่ะอันนี้คือความกลัวของเรา ลูกชาย เพราะฉะนั้นเราก็เลย พ่อลูก เราก็เลยชอบเนี่ยเราก็เลยถึงเวลาเราซ้อมเรากระโจน อ่า อื ซ้ ม อม แล้วพูดตรงว่าพอถึงตอนจริงอ่ะแล้วพอเราสุดท้ายเราจะมีโหมดบ้า เราจะชอบเปิดโหมดที่พี่เผือกบอก โหมดบ้า โหมดสมมติพอตอนวินาทีที่เราจะตัดสินใจกระโดดอ่ะเรารู้สึกว่างั้นเปิดโหมดบ้าแล้ว แต่การเปิดโหมดบ้าแล้วมันหลอกกันนี่ทำให้เราโกรธที่สุด เพราะการเปิดโหมดบ้าหมายถึงว่าเราตัดสินคือมันไม่ได้เปิดกันง่ายๆ แล้วพอเปิดปุ๊บเราต้องการให้มันแบบถึงตอนนั้น100 เมตรก็เอาวะนึกออกปะ โดดก็โดดดีวะแต่ว่ากว่าจะถึงเปิดได้มันสวิตช์มันอยู่สูงมากเรา อุตส่าห์เปิด อุตส่าห์ แล้ว เปิดแล้วมันแบบ แต่มาหลอกกันอีกอย่างเงี้ยอันนั้นเจ็บใจที่สุด ครับ พูดแล้วก็ขึ้นโอเคก็คำถามต่อไปเลยครับ โอ้โห เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะเหมือนเราเอาตัวเข้ามาอยู่กับท่ามกลางผู้ชายที่แบบว่าโหบ้าพลังกันสุดๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหมือนเราก็แบบมีความกล้าขึ้นละกันในการที่แบบจะเล่นกับพี่ๆจะแบบจะพูดอะไรเงี้ยหรือแบบจะแบบจะสู้อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบบางทีแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบฮึดขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้แบบเราก็ต้องแบบไม่ยอมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถ้าในมุมชีวิตประจำวันอ่ะก็เหมือนเดิม ใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงไปในแข่ง Running Man แล้วอ่ะก็คือรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ลงไปอ่ะเราต้องหาวิธีรอดให้ได้ทุกครั้งเลยเหมือนแบบอะไรก็ตาม หาวิธี สมมุติว่าแบบไอ้ตอนนั้นอะคือทุกคนจะแบบไปวิ่งไล่กันอะสมมติว่าทีต้องลากพี่เตอย่างเงี้ยอิงจะตะโกนว่าพี่เตอยู่นี่อย่างเงี้ย ชี้ เข้าใจปะ เป้า เพื่อให้ทุกคนอะวิ่งมาลากพี่เตแล้วเราอะวิ่งไปหาทางรอดทางอื่น เช่นไปหานู่นหาไอเทมที่จะรอด แต่ว่าสมมติว่าวิ่งไปแล้วก็เจอพี่เผือกอยู่นี่ทุกคนก็จะอีก8 คนอะมันจะมาล่าคนนี้แล้วเราก็รอดได้อีกไงไปเรื่อยๆมันคือเหมือนแบบว่า เอาเลือดพี่เผือกมาหยดตรงนี้แล้วก็ ถูก ฉลามเลือด ใช่ ฉลามแล้วตัวอิงก็ว่ายหนี ว่ายหนีอะไรเงี้ยคือเราก็เหมือนแบบว่าต้องหาวิธีรอดต่างๆของตัวเอง ใช่ 5 ตอนชนะไป 4 แล้วมั้งเนี่ย ใช่ ใช่ปะ ใช่ เพราะวิธีนี้แหละ เพราะว่า โอ้ แต่ ย ว่า นี่น่าจะจับหัวทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกนั่นเอง โอ้ยีกับพื้นอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาเป็นแค่โขนี่ยีเลยเหรอ แต่พูดจริงๆบางทีอ่ะอิงว่าอิงอ่ะอยู่นอกเหนือสายตาของการต่อสู้เขานึกออกปะคะเหมือนเราอ่ะ ด้วย เป็นเหยื่อที่ เก็บไว้ก่อน กำจัดง่ายมาก เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมากินหมูที่หลังอะไรเงี้ยแก้มปลามันนุ่มกินที่หลังกินต้อง ไปแบบ ก่อน ไปขจัดแบบตัวใหญ่ๆก่อน อ่า แบบพี่โอ๊ต โอ๊ต ตาอู๋เจฟอะไรเงี้ยคือแบบเอาคนนั้นก่อนแล้วบางทีอ่ะเหมือนเราไม่ได้อยู่ในสมการการต่อสู้เขาอ่ะ เดินเหงาเหรอ อิงเดินเหงาเลยมี EP นึงอ่ะอิงไม่รู้เอาได้ไหมแต่ว่ามี EP นึงอ่ะอิงเดินแบบว่าเอ้ยขออยู่ด้วยได้เปล่าแล้วเขาอ่ะก็บอกว่า ล่หนูมีอย่างงี้ ไม่ ไหม ต้องของพี่ไม่เชื่ออิงหรอกอิงอ่ะอยู่ทีมคนนั้นอิงก็ไม่ใช่คนนั้นก็ไล่อิงมานี่อิงขออยู่ด้วยได้เปล่า ไม่ได้แล้วก็วิ่งหนีอิงเสร็จแล้วอิงก็เดินกลับไปอยู่ขออยู่ด้วยไม่เชื่อหรอกอิงอ่ะทีมพี่คนนั้นอิงบอก ไล่ไปอีก เพราะว่าเห็นอิงยืนคุยพี่คนนั้นเมื่อกี้อย่างเงี้ยอิงบอกว่าก็ไปขอเขาอยู่เขาไม่ให้ไงก็เลยมาขออยู่ด้วย อ๋อแล้วงอนป่ะที่งอนป่ะ แล้วก็งอน ใช่ เพราะว่างอนเป็นฟีลแบบว่าทำไมไม่มีใคร คุยกับ เอาเราเข้าแบบแก๊งเลย เอาจริง แล้วก็เดินเหงาอยู่อย่างนั้นแอบนะเขาเห็นเรานะเขาเห็นเราว่าแอบแต่ไม่สู้กับเราไปสู้กันเองก่อน เราก็เลยแบบเอ้า แล้วข่าวลือสะพัดไปในหมู่เอเจนต์ที่กำลังวิ่งหนีกันอยู่ อิงงอนอิงงอนไม่มีใครคุยกับอิงเลย เจอแล้วคุยกับอิงหน่อยนะกูว่าอะไรวะเนี่ย เอาจริงปะเหมือนนี้เลยเหมือนปลาแสงอาทิตย์อะที่ตัวใหญ่แล้วก็รอดแล้วก็ ไม่มีพิษภัยอะไรเลย ด้วย แต่ว่าทุกคนเห็นว่า
ไอตัวเนี้ยมันไม่ทำอะไรเราหรอก ใช่ แค่เราวิ่งไปดึงมันอ่ะมันก็ตายแล้วแต่ว่า ชนมันก็ตาย สิ่งนั้นทำให้อิงอยู่ได้นานมาก ท้ายๆ เพราะสุดท้ายมันสู้กันเองไงสู้กันเองแล้วแบบสุดท้ายแล้วแบบเฮ้ยเราเหลือมาแบบ นึกออกปะ จำนวนน้อยเฉยเลย ว อะไร ลา เงี้ย เข้ามาแล้วงูงิงพี่เพิ่งทำอย่างนี้ไปใจก่อนไปเดี๋ยวขอไปปราบไปตัวนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันอย่างเงี้ยมันเป็นฟิลนั้นน่ะ ว่ะ ใช่ ไป มันเป็นอย่างนั้นเลยคือมีคนที่แบบสมมติว่าถ้าเขากำจัดอิงได้แล้วเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามอิงเขามั่นใจอ่ะคนที่กำจัดอิงได้มีคนนั้นที่เขาแบบจ้องอิงเลยคือหนูนิวคนเดียวนอกนั้นอ่ะ เขาล็อก เป้าเลยเป็นพี่อิงคนเดียวถ้าเกิดเขารู้สึกพี่อิงฝั่งตรงข้ามผมแน่ๆแล้วแบบมั่นใจปุ๊บเขาจะดึงเรา แล้ว เลย ใครโดนนูนิวดึงปะ ก็นี่ไงที่อันนี้ล่าสุด EP ผีอ่ะหนูนิวอ่ะแบบเหมือนเขาได้คำใบ้ว่าเรียนจบจุฬาเป็นนักร้องหรือเนี่ยแหละเราก็เลยแบบมั่นใจไปที่อิงก็เลยมาดึงอิงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ แล้วเขาดึงด้วยความละม่อมหรือไม่ละม่อมเลย อุ้ย โอ้ยละม่อมอยู่แต่ว่าก็วิ่งไล่อยู่เนี่ยนี่ก็เลยบอกว่า วิ่ง ห เร็ นู ว นิวพี่ไม่ใช่ไม่เชื่อผมได้คำใบ้นี่นั่นบัญชีพี่อิงเลย แล้วรังสีอาฆาตที่เขาตอนดึงอ่ะสูงไหมตอนที่แบบ ไม่สูงตอนนั้นยังติดรู้สึกผิดอยู่ แต่เดี๋ยวมันจะมีร่างอื่นละเดี๋ยวมันจะเจอเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ๋อ ค่ะ อันนี้โดนฆ่าได้ร่างหนึ่งเหรอ โดนฆ่าร่างหนึ่งที่แบบพี่อิงผมขอโทษแต่ผมมาได้คำใบ้มาเป็นพี่อิงจริง ๆ แล้วก็ดึงอะไรอย่างงี้ใช่ รายการเห็นหลาย EP แล้วว่าพี่จะบอกว่าเป็นลูก สู้เพื่อลูก ใช่ สำหรับพี่เผือกมีเกมไหนมีไหนที่อยากบอกว่าพ่อไม่ไหวแล้วลูก มี ยังบอกไม่ ต้องยังสปอยไม่ได้ บอกได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอก ไม่ได้แต่ไปถึง EP สุดท้าย สุดท้าย อยากให้รอดูอยากให้รอดู พวกเราอ่ะเล่นเป็นภาพในความฝันจินตนาการของ คือเคยเห็นแบบคาร์ด acting ป่ะคะว่าเราจะต้องเหมือนแบบมีเสียงได้ยินเสียงลูกแล้วจินตนาการ acting coach acting ว่า coach ว่าแบบเสียงลูกที่ตะโกนข้างหลังพ่อมาเป็นยังไงเพื่อให้พ่อสู้อะไรเงี้ยพวกเราสองคนปลอมตัวเป็นอลุเรียบร้อย เรียบร้อย เสียงลุงลกกล้องในหัวแต่ก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยตอนนั้น เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ เฮ้ยแต่ทำให้เรารู้เลยว่า ตอนสุดท้ พลังของพ่อ มัน มี ฮึดจริงๆนะ เพราะว่าเราไม่คาดฝันตอนแรกเราก็ทำเอาตลกๆแต่สิ่งที่ได้ผลลัพธ์อ่ะ มันเห็นจริงเลย ถ้า ใช่ไหม เป็นในแบบเขาบทความใน Facebook อ่ะแต่ผลลัพธ์กลับน่าทึ่งมาก ไม่คิดว่า ผมไม่รู้ตัวเลยนะ พอได้ยิ ผ น ลลัพธ์มัน แบบ น่าทึ่งจริงๆครับคุณผู้ชม พ่อสู้พ่อสู้ เอาจริง อย่างเงี้ย ๆตั้งแต่รับงานก็เพื่อลูกอยู่แล้ว ยังไม่ต้องแข่งเลยด้วยซ้ำตั้งแต่เริ่มตกลงมางานนี้ก็เพื่อลูกอยู่แล้ว ค่าเทอม ไม่อยากบัฟใครเลย ไม่อยากบัฟ การ บัฟพีดีได้ไหมคะ คือกลยุทธ์ที่ผิดที่สุดใน ใช่ Running Man เพราะมันไปปลุก เพราะเหมือนท้าทาย มัน อ่ะ เป็นปลูกเนี่ยบัฟ เหมือนไปทำวิสัยหมาอย่างเงี้ย ตอนท้ายๆอ่ะไอ EP แรกๆอ่ะเราบัฟแล้วมันได้ผล หลัง นิวเดินหนีเลย อืม รอดู EP ท้าย ใช่ ๆคิดย้อนไปยังไม่น่าบัฟเลยอะบัฟแล้วมันเหมือนแบบคู่ต่อสู้เรามันเหมือนเอาจริงด้วยอะ ก็ใช่ไงแล้วแบบ EP 10แบบเขาจะมีแขกรับเชิญมา แล้วก็เหมือนมีคนหนึ่งอ่ะตะโกนเหมือนประมาณแบบว่าจะบิวให้แขกรับเชิญประมาณแบบว่าเหมือนเป็นคือ ให้เขาหงอ ให้เขาหงอเหมือนแบบมีอันติให้เขาหงออะไรเงี้ย ให้เขาหงอหน่อย ปรากฏมันดันไปจี้จุดแบบว่าสิ่งที่เขา จุดแบบ สิ่งที่เขาเคยแบบไปทำงาน ดาร์กไซด์ สิ่งนี้มาแล้วแบบเฮ้ยมันกลับกลายเป็นเทิร์นให้เขามาแววตาเปลี่ยนแล้วมาสู้เราเลยอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราเลิกเราอย่าบัฟถ้าบัฟปุ๊บอะเราไปบัฟผิดจุดแล้วเขาจะกลับมาสู้ เขาเป็นอย่างเงี้ยเลยแบบตอนแรกแบบว่ามึง บัฟมั่วซั่วไม่ได้นะแล้วนั้นอ่ะ EP สุดท้ายอ่ะนี่บัฟทั้งวันเลย เจอกันก็แม่เรียบร้อย เรียบร้อยเลยอะ เดี๋ยวรอดู เป็นเป้าเลยอะ เดี๋ยวรอดูอย่าไปบัฟใครมั่วซั่วฮะทำตัวให้เล็ก ใช่ เข้าไว้ กฎของเกมนี้คือทำ low profile ติดดินnobody หาเพื่อนหาพวกไว้อะไรเงี้ย ฉันเรียนไม่เก่งนะแรงไม่มี ใช่ ปวดไปหมด ฉันอ่อนแอใช่ ต้องทำฝากด้วยนะครับ Running Man Thailand อย่าหยุดวิ่งครับ ทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตรงเวอร์ชันอังคัดทาง iQIYI และ iq.com ค่ะ ฝากด้วยนะคะ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today